ก็สวัสดีทุกคนนะครับครั้งนี้นะครับผมไปซื้อรถตู้มานะเพื่อที่จะมาทำเป็นรถแคมปิ้งนะครับหรือว่ารถนอนนั่นแหละเป็นแคมเปอร์แวนนะก็เป็นรถเก่านะครับก็ซื้อมาในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับผมแต่ว่ารถเก่าเนาะก็ต้องมาปรับปรุงนะครับมาแก้ไขตามสภาพของมันเนาะในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับกับลุงเทานะครับตั้งชื่อให้มันเลยก็แล้วกันนะตอนขับมานะครับก็ขับมาจากจังหวัดมุกดาหารนะครับผมมาถึงมหาสารคามอยู่นะมีการขึ้นเขาด้วยตอนแรกก็หวั่นใจนะครับแต่ว่าพอขึ้นเขาได้นะครับก็อุ่นใจแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมในคลิปนี้ผมทำอะไรไปบ้างเนาะเนี่ยนะฮะลุงเทาของเรานะกำลังแมนเทนแนนซ์ใหม่นะครับเปลี่ยนยางเช็คช่วงล่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์เปลี่ยนหมดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าบินออกมาจะเท่าไหร่นะครับนั่นแหละครับผมพอได้รถมาใหม่นะครับก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเบรกของเหลวต่างๆนะก็อยากให้มันดีที่สุดนะครับจากนั้นนะครับผมก็พาตัวเจ้ารถลุงเทาเนี่ยครับไปโอนนะครับให้กลายเป็นชื่อผมเนาะก็โอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นชื่อของผมแล้วทีนี้ก็เอามาแต่งสักหน่อยครับผมเอามาใส่ตัวสโนว์เกิลสักหน่อยนะครับเห็นแล้วมันเท่ดีนะครับก็เลยอยากใส่เหมือนคนอื่นบ้างนะรถเก่าๆนะจะได้ดูแบบว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ติดส่วนที่เป็นหลังคานะครับเอาไว้ขนของหรือว่าอาจจะเอาไว้ติดโซล่าเซลล์ในอนาคตนะก็ของผมมีอยู่แล้วนะครับในรถกระบะนะครับก็เลยย้ายมาใส่รถตู้ตัวนี้นะเอาไหนรถกระบะก็ไม่ได้ใช้งานแล้วก็โยกมานี่เลยแล้วกันโอเคติดตั้งไม่ยากนะครับตัวนี้ก็ถอดน็อต2ตัวแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับซื้อมาจาก Shopee นะใครสนใจก็เดี๋ยวดูใน description ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมเรียบร้อยครับติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะกองของเรานะครับนี่ดูดอากาศนี่เอาทรงนะทำทรงวัยรุ่นทำทรงนะครับทรงมันได้วะพร้อมไปลุยแล้วโอเคครับประมาณนี้ครับผมวันต่อมานะครับผมก็เอาลุงเทานะครับมาติดตั้งพวกดิฟฟี่นะครับก็คือพวกวัดรอบครับผมแต่ตัวนี้นะเครื่องของผมมันเป็นเครื่อง 3L นะครับเหมือนว่ามันจะติดวัดรอบไม่ได้นะครับผมก็เลยเอามาติดแค่อุณหภูมินะครับแล้วก็วัดรอบก็เอาใส่ไว้เฉยๆนะครับให้มันเท่ๆนะครับจะได้ดูแบบมี2สีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ติดตัวกล้องมองหลังด้วยนะครับเอาไว้เวลาถอยนะจะได้มองเห็นนะครับผมตรงนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับกล้องมองหลังเนี่ยแล้วก็ติดตัวความเร็วนะครับเป็น GPS นะครับวัดความเร็วตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะเอาไว้ดูความเร็วนะครับเวลาที่เราขับไปนะดูแล้วก็มันเท่ดีนะครับก็เลยมาติดไว้นะครับค่าเสียหายที่ติดตั้งนะครับผมนี่ประมาณนี้โอเคครับตัววัดรอบยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้นะแต่ว่าความเร็วขึ้นนะครับแล้วก็อุณหภูมิขึ้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละเนาะโอเคครับแล้วก็กล้องถอยเมื่อกี้ก็เช็คเรียบร้อยนะครับเสริมงานให้เสริมของเติมของให้ลุงเทานะครับประมาณนี้โอเคครับวันต่อมานะครับผมก็พาลุงเทานะครับมาเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนนะผมก็ขับไปจะกลับบ้านนะครับก็เจอที่เขาทำที่ปัดน้ำฝนนะอยู่ตรงข้างๆทางพอดีนะครับก็เลยเปลี่ยนกับพี่เขาเลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับอันนี้ผมเอาแบบอย่างดีเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาท200ประมาณนี้ครับไม่แพงนะก็ดูดีนะปัดได้ครับผมทีนี้ก็จะติดที่ห้อยคล้องนะพ
พอดีว่ามีปัญหาว่าซื้อข้าวซื้อของมาแล้วไม่มีที่ห้อยนะครับนี่ที่เข้าไปเลยง่ายๆนะนี่แค่นี้เลยนะแล้วก็ซื้ออะไรมาก็ห้อยตรงนี้ได้ห้อยอันนี้ได้โอเคแล้วก็ติดกระจกไปนะครับบานใหญ่ๆเลยเบิ่มๆเลยนี่กระจกบานใหม่เลยนะครับนี่จะได้มองเห็นทั่วรถนะข้างหลังซ้ายขวานะครับโอเคประมาณนี้ครับโอเคครับวันนี้ก็มาถอดเบาะนะครับผมก็เหลือเบาะไว้แค่2แถวนะก็คือแถวของคนขับแล้วก็อีกแถวหนึ่งก็คือเป็นแถวด้านหลังนะครับจะได้นั่งด้วยกันนะครับในครอบครัวได้นะประมาณนี้แหละเมื่อถอดเบาะออกเรียบร้อยนะครับผมก็ลองเอาแอร์เคลื่อนที่นะอันนี้แหละมาลองเปิดในรถดูนะครับว่าอุณหภูมิมันจะได้หรือเปล่านะความเย็นจะได้ไหมนะเป็นแอร์ไฮเซนนะครับตัวนี้นะ8,000 BTU นะครับสำหรับเปิดใส่ตัวแล้วผมว่าเย็นเลยนะถ้าแบบในตอนกลางวันอาจจะสู้แดดไม่ได้นะครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าน่าจะเย็นเลยแหละช่ำๆเลยครับตัวนี้ดีอยู่นะตอนนี้ผมก็ทำงาน DIY ที่จะทำเป็นเรียกอะไรอะที่วางเมาส์กับคีย์บอร์ดนะคือผมอยากจะนั่งทำงานบนรถอะไรเงี้ยนะครับก็เอาเหล็กมายึดกับขาที่เป็นแผ่นพับแบบนี้นะครับแล้วก็ DIY จากเขาเรียกอะไรอะที่รองของเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็นอยู่กับโต๊ะนั่นแหละที่มันพังแล้วนะผมเลยไปแกะออกมานะครับแล้วก็มาติดแบบนี้นะนี่เวลาเปิดออกก็จะอย่างนี้เลยนะแล้วก็เวลาผมจะนั่งนะครับทำงานนะครับก็ประมาณนี้นี่เลยนี่ก็จะได้เป็นโต๊ะอย่างนี้นะครับขาก็จะยึดกับตรงข้างล่างพอดีนะก็จะนั่งได้แบบนี้พอดีนะครับนี่เขาจะนั่งทำงานอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวก็จะทำเป็นคอนโซลข้างหน้าออกมาเป็นแบบที่วางจออะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้เดี๋ยวหาอะไรมายึดตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวดูกันก่อนว่าจอจะวางยังไงนะครับเดี๋ยวหาอะไรมายึดตรงนี้ก่อนนะโอเคครับทีนี้ก็ติดตัวโต๊ะนะครับที่วางคีย์บอร์ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับภายในก็เป็นประมาณนี้เลยผมก็เริ่มเอาของแคมปิ้งนะครับขึ้นไปในรถบ้างนะเดี๋ยวไปจัดดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้เลยตามการใช้งานนะครับว่าเราจะใช้งานอะไรบ้างเนาะผมก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปแคมปิ้งมามากเท่าไหร่นะครับในส่วนของรถตู้อันนี้เดี๋ยวก็เรื่อยๆครับปรับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็น่าจะลงตัวเองแหละครับก็ประมาณนี้ก่อนครับผมสำหรับ EP นี้ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ